ผมสบายดีผมก็ไม่มาที่ต้องมาหมอทำไมความดันค่ะไขมันในเลือดมาเอายาเบาหวานครับมีแต่ความดันกับโรคเก้าจะไปหาหมอแล้วจริงๆแล้วเราไม่ให้ตัวเองป่วยนี่จะดีที่สุดถ้าป่วยแล้วก็ต้องไปหาหมอนั่นแหละแต่ถ้าไม่ป่วยนะดีไหมก็คือโรคที่เป็นโรคไข้หวัดท้องเสียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดเมื่อยคอบ่าอะไรเงี้ยซึ่งแบบอันนี้มันเป็นโรคที่ความจริงไม่ได้ต้องมาโรงพยาบาลก็ได้ถ้าเขามีองค์ความรู้ผมก็อยู่ที่นี่มาประมาณ12 ปีแล้วครับโรงพยาบาลหนองบัวระเวเนี่ยเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ทั้งอำเภอจะมาที่โรงพยาบาลเราครับคุณแม่ได้คุณแม่มีวิงเวียนหัวตามัวแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคนไข้เขตรอยต่อข้างๆโรงพยาบาลก็สามารถมารับบริการได้ด้วยนะครับเชิญครับคนในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรบางคนก็จะทำรับจ้างบางคนก็ค้าขายบ้างนะครับก็จากการที่เราเห็นว่าคนไข้เทมาโรงพยาบาลเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับทางท่านผอ.เฉิดพันธ์นะครับก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นทีมเราเนี่ยลงไปทำยังไงก็ได้ให้คนไข้ลดลงตรงนี้เนี่ยเราต้องลงไปวิเคราะห์ปัญหาเชิงลึกแล้วว่าทำไมโรคถึงเจ็บป่วยเยอะขึ้นทั้งที่ประชากรไม่ได้เพิ่มขึ้นเราค้นพบอย่างหนึ่งครับว่าปัญหาเด็กพัฒนาการช้าปัญหาสารเคมีทางการเกษตรทำให้คนไข้ติดเชื้อต้องตัดขาปัญหาวัยรุ่นที่ติดยาเสพติดท้องก่อนวัยเนี่ยสรุปแล้วมันมีรากมาจากสิ่งเดียวกันซึ่งนั่นก็คือเรื่องของวงจรเกษตรเคมีเชิงเดี่ยวครับพอเราทำเกษตรเคมีเชิงเดี่ยวที่มันมีโอกาสที่จะขาดทุนสูงพอเราขาดทุนมีหนี้สินเข้ามาต้องขายที่ขายทางต้องส่งวัยแรงงานไปทำงานต่างจังหวัดสุดท้ายครอบครัวก็จะเหลือคุณตาคุณยายอยู่กับหลานใช่ไหมครับซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาที่พบเยอะในชนบทที่คนวิ่งเข้าเมืองและในชนบทเนี่ยกลายเป็นครอบครัวแหว่งกลางเต็มเลยซึ่งความจริงถ้าเราทำเกษตรอย่างถูกวิธีนะครับมันทำให้มันยั่งยืนได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มศึกษาโมเดลเกษตรยั่งยืนขึ้นมานะครับไปเรียนอบรมกับท่านอาจารย์ต่างๆหลายที่แล้วเรากลับมาลงมือทำดูจากมาเฮ็ดเกษตรมันห่อนนั่นสิแล้วเพราะว่าเขาอยู่ในคุกกี้ทุกนี้แล้วมันก็รู้แล้วเนาะมันเป็นยังไงมันยากผมไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจกับหมอเป็นหมอแล้วมาทำไร่ทำสวนยังไงเนี่ย สิ่งที่เจอก็ต้องบอกว่าการทำเกษตรเนี่ยมันเหนื่อยครับมันเหนื่อยจริงๆเนาะแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยลมฟ้าอากาศต่างๆที่เราคุมได้ยากอย่างเงี้ยนะฮะเพ
ราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นภาพจริงแล้วเนี่ยเราเข้าใจเลยว่าทำไมเกษตรกรต้องใช้สารเคมี กลัวคือกันเขาบ่ฉีดก็บ่ได้เขาบ่ได้ไปขายถ้าของบ่สวยบ่งามนี่เขาก็บ่ซื้อเลย ถ้าเป็นเกษตรที่เขาทำมาถึง 30 ปีแล้วเนี่ยเปลี่ยนยากมาก เราก็ต้องทำ เพื่ออยู่รอด เกษตรกร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาส่วนใหญ่เราจะเอาเกษตรกรรุ่นใหม่ รุ่นที่แบบกึ่งเห็นพ่อแม่ทำมาฉันทำบ้าง แต่ว่าฉันเริ่มเห็นแววแล้วว่ามันน่าจะไม่ไหว หมอบ้าเลยว่ามาทำงานแล้วแบบลงพื้นที่อย่างนี้เราไม่เคยเจอเป็นหมอที่แปลกบ้าจริง เพราะงั้นมันก็จะเหลือประมาณไร่กว่าๆ2 ไร่พอดีสำหรับคน 5-6 คนพอดีเลยเราดึงคนกลุ่มนี้ที่มีความเนี่ยไปอบรมพออบรมปั๊บปิ๊งปั๊บเลยลงมือทำแบบนี้ฮะเราก็เลยไม่ได้ทำเฉพาะในชุมชนแต่เราจะต้องทำคนที่มีความความปิ๊งเนี่ยทั้งจังหวัด พ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วยใครก็ว่าบ้าเนาะแล้วก็ลงมือทำโดยที่เราไม่โต้ตอบเพราะอาจารย์บอกว่าต้องมีความเพียรมีความอดทนไม่ใจร้อนไม่พูดมากแล้วก็ไม่ทะเลาะกันมันก็เฮ็ดยากคือกันใส่ปุ๋ยหลายก็ได้เข้าหลาย เราก็จะพูดใส่หูทุกวันว่าจะไปกินเคมีแล้วจะเป็นยังไงอาจจะเกิดมะเร็งนะ ถ้าบ่งามถ้าบ่สวยเขาก็บ่ซื้อไปตลาดอ่ะไอ้บักแฟงบักแดงให้กันฉีดทุกมื้อฉีดแล้วก็เจ็บแล้วถ้ามันงามมันเคยได้ถ้าบ่เฮ็ดซั่นบ่ได้อย่างวันท้องหรืออย่างนี้จะเจาะลูก ให้เขาตระหนักแล้วก็ช่วยในเรื่องของลดรายจ่ายในครัวเรือนด้วยนะคะเขาก็เกิดเห็นประโยชน์เขาก็เลยหันกลับมาทำในพื้นที่ตัวเองด้วยเพื่อให้เกิดสร้างสุขภาพตัวเองด้วยอันนี้คือจุดเปลี่ยนด้วยค่ะหลังจากเครือข่ายที่เขาเริ่มทำสำเร็จนะฮะในขั้นหนึ่งแล้วก็คือมีกินมีใช้แล้วแต่ก็พบว่ามันมีบางอย่างที่มันต้องใช้เงินค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันค่าส่งลูกเรียนอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งอันเนี้ยการแปลงผลผลิตจากการเกษตรเป็นตัวเงินเนี่ยมันถูกกดค่อนข้างเยอะนะครับเราเลยคิดว่าน่าจะต้องมีตัวกลางในการที่จะแปรรูปผลผลิตไปสู่ผู้บริโภคจริงๆรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรโดยตรงเลยอย่างเงี้ยนะฮะทำให้เขาสามารถที่จะมีรายได้ต่อเนื่องทำให้เขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ยังสามารถพึ่งพาตัวเองในเรื่องของการเงินได้ด้วยครับเริ่มแรกก็ปลูกผักสลัดแล้วพอคุณหมอมาก่อตั้งอันนี้แล้วบอกว่าจะใช้เคลเป็นอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจารย์ครูนกอะค่ะก็เลยแนะนำให้ปลูกอันนี้ให้ถ้าขี้เถ้าก็จะเป็นให้ตัวอาหารตัวหลัง NPK อะค่ะอันนั้นเขาก็ให้ใส่มันเสมอกันอย่าใส่ตัวใดหลายก็กันเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้พืชบ่สมบูรณ์ใช้น้ำหมักแล้วก็ดูแลแบบอย่างดีหน่อยค่ะก็ไม่มีเคมีอะไรปลอดภัยแน่นอนค่ะโชคดีมากๆที่มีคุณหมออยู่ใกล้ๆด้วยสนับสนุนทุกอย่างนะคะก็มีรายได้ขึ้นมาอีกตอนทำ1 ไร่ก็คือเรามีโมเดลก่อนว่าเราจะสร้างให้มีอยู่มีกินแล้วก็เกิดรายได้ใน1 ไร่เนี่ยก็เลยบอกว่าแม่อยากจะมีทั้งโคกหนองนาก็คืออยากมีทั้งบ่อมีทั้งนาเพื่อสร้างบ้านหลังเล็กๆไว้บ้านปลายชีวิตเขาก็ยกให้4 ไร่ตอนนี้ก็ทำมีทั้งบ่อมีทั้งนาแล้วก็ปลูกพืชผักก็คือทั้งหอมแดงกระเทียมไม้ผลแล้วก็มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศก็คือเราปลูกเข้าบริษัทเพลินไทยค่ะก็คือต้องเป็นมะเขือเทศที่เป็นอินทรีย์ 100% ไอ้ตัวนี้ปลูกมาประมาณเดือนครึ่งแล้วเราใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับตอนนี้ก็ใช้ปุ๋ยหมักที่หมักอยู่น้ำมันพอดีมาพ่อหมอเนี่ยมาปลูกผักกินเอง
ไม่ต้องใช้ยาแต่ก่อนไม่รู้จักก็ต้องใช้ยาทำยังไงมันถึงจะงามทำยังไงมันถึงจะดีมีโคลิดอนมีอะไรมีปุ๋ยอะไรที่ว่าเขาว่าดีก็เอามาใส่เพราะความไม่รู้ครับทีนี้พอมาอบรมหมอบอกอบรมรู้ปันรู้อะไรอย่างเงี้ยครับเลยทิ้งพวกยาพวกอะไรมาเลยทำแบบโอเจนิกเป็นกับหมอสอนทุกอย่างช่วยทุกอย่างครับผมตัวผลผลิตเกือบทั้งหมดเนี่ยก็รับซื้อจากเกษตรกรในเครือข่ายนี่แหละครับเพราะว่าอันนี้เป็นจุดหมายแรกที่สุดนะครับในการที่เราตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาครับเรามองว่าเกษตรยั่งยืนเนี่ยมันจะต้องมีความครบวงจรถึงอยู่ได้จริงนะครับตั้งแต่กระบวนการอบรมการเพาะปลูกการมีพี่เลี้ยงการส่งผลผลิตอย่างต่อเนื่องได้นะครับมีคนรับซื้อรวมถึงการแปรรูปแล้วก็ขายนะฮะจนถึงต่อยอดกลับไปสู่ชุมชนก็คือทำยังไงที่จะสร้างอาชีพรายได้ในพื้นที่นะครับช่วงแรกที่ผมตามหาการดูแลสุขภาพที่ไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะฮะองค์ความรู้พื้นบ้านเป็นยังไงเนี่ยผมก็ลงไปหาแพทย์พื้นบ้านในพื้นที่เลยแต่เราก็พบปัญหาครับเพราะว่าแพทย์พื้นบ้านเนี่ยมีจำนวนน้อยลงแล้วตัวองค์ความรู้ที่ส่งต่อมาเนี่ยบางทีมันเริ่มมาเป็นก้อนๆแหละก็คือเหมือนแบบพ่อสอนมาว่าอย่างนี้ถ่ายทอดมาแบบนี้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยโครงสร้างหลักการทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มเลือนๆนี่เป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถขยายต่อได้เลยรวมถึงสมุนไพรทั้งหลายเหล่านี้บางทีก็ไม่อยู่ในอย.คือจริงๆแล้วแพทย์พื้นบ้านเนี่ยเขาก็มีการดูแลเขามาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วเนาะเรื่องอาการเจ็บป่วยเวลาเราจะบอกว่าอันนี้มันดีนะเขาก็จะห้ามว่ามันดีแล้วมันมีงานวิจัยไหมเราจะถามว่างานวิจัยรองรับไหมเมื่อยนอนไม่ได้เป็นห้างอาเจียนมันเหมือนที่ห้างเหมือนหัวพอมันไม่มีงานวิจัยแล้วก็มันเป็นอะไรที่ปิดกั้นกันอยู่เนาะเราก็ไม่ได้โทษเขาหรอกคือสิ่งที่เขาไม่เข้าใจเราก็ไม่เข้าใจเขาเพราะฉะนั้นเราก็เลยถ้ามีการเจ็บป่วยถ้าคนที่ใกล้ชิดเราก็แนะนำแค่นั้นเองเราก็ไม่กล้าพูดเยอะอันนี้ก็คือดอกจานเนาะที่เราสูตรยาเนี้ยดีทุกคนกินได้กินไปเถอะไม่เป็นไรอันนี้เป็นความเชื่อของบางทีของแพทย์พื้นบ้านว่าสูตรยาเนี้ยไม่มีผลข้างเคียงแต่มันไม่มียาเลยที่ไม่มีผลข้างเคียงครับแต่ว่าเราต้องรู้ว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นการเคลมสรรพคุณของแพทย์พื้นบ้านเนี่ยน่ากังวลที่สุดนะฮะเพราะว่าเขามีความเชื่อมั่นมาแต่ปู่ย่าตายายไงฮะแต่ว่าเขาลืมข้อควรระวังไปเราใช้ฝาง3 กิโลค่ะเปลือกมะหาดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าร่วมกันทั้งภูมิปัญญาแล้วก็ทั้งแผนปัจจุบันเนาะเราก็จะสามารถอธิบายแนะนำอันนั้นก็คือมันจะไม่ได้เป็นการปิดกั้นในส่วนที่คนป่วยเขาควรจะเข้าถึงเอาอย่างยกตัวอย่างในกรณีที่การแช่ตัวพิษออกกับกรณีที่คนไปรักษาโรคมะเร็งคือการฉายคีโมเนี่ยมันก็ดีแต่ในส่วนที่ว่าคีโมที่สะสมในร่างกายเราจะจัดการยังไงตรงนั้นภูมิปัญญาเรามันใช้ได้นะการเอาพิษออกมันก็ช่วยได้อะแล้วก็แช่น้ำพอหลังจากนั้นก็คือร่างกายเขาแข็งแรงกินได้นอนหลับไม่ร้อนเขาก็รักษาต่อเนื่องได้เม็ดเลือดก็ดีขึ้นก็จะไม่มีผลข้างเคียงอย่างอื่นอันนี้คือถ้าทุกฝ่ายมาร่วมกันเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่เราทำเนี่ยก็คือเราต้องดึงแพทย์แผนไทยที่มีองค์ความรู้เรื่องของการแพทย์หลักการนะครับการวินิจฉัยโรคการจัดตำรับยาต่างๆเนี่ยมาเชื่อมโยงกับการแพทย์พื้นบ้านแล้วก็ดูว่าไอ้ตัวสูตรของเขาเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรแล้วเราปรับยังไงให้มันยังคงความดีงามเหมือนเดิมแต่ใช้พืชสมัยใหม่พืชที่สามารถปลูกได้เป็นเศรษฐกิจได้เวลาแช่ต้องแช่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงกินใบมันก็คือ5 ใบนะเขาใช้สูตร5
รู้สึกว่าผ่อนคลายดีมาก สมมุติว่าถ้าทำที่หลังเนาะก็คือบนลงล่าง แล้วก็ด้านในออกด้านนอก 12 มีนา โอเค วันที่เท่าไหร่ฮะวันที่ อันที่2นอนไม่หลับหายใจไม่สะดวกจุดนี้ได้ ตรงนี้ อัน เรี นี้ ยกว่าจุด จุดอะไรฮะนิ้วก้อย นิ้วก้อยนี่ก็คือระบบขับถ่ายนะ อ่ะ คะ นิ้วหนูล็อกเรียบร้อย แล้วก็ ทุกศาสตร์เลยดีหมดเลย เพราะว่าจุดมุ่งหมายคือให้คนไข้หายจากอาการป่วยใช่ไหมคะข้อดีของแพทย์พื้นบ้านนะคะ ด้วยความที่แพทย์พื้นบ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่จริงนะคะเขาก็จะเก่งในเรื่องของสมุนไพรถ้าแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์พื้นบ้าน เราโคกันได้มากขึ้นเนี่ยค่ะผลดีจะตกกับผู้ป่วย 100% เลยตรงที่เขาจะได้รับการดูแลในทุกช่วงของการเจ็บป่วยตั้งแต่การรู้ว่าดูแลตัวเองยังไงก็คือป้องกันไม่ให้ป่วยแล้วในการเจ็บป่วยเบื้องต้นดูแลยังไงบ้างให้ไม่ไปติดคนอื่นแล้วให้ไม่ต้องมานั่งรอคิวที่โรงพยาบาลรักษาตัวเองได้เลย ถ้าแผนปัจจุบันเขาเปิดกว้างก็คือเรื่องเอาไปต่อยอดวิจัยเลยในสิ่งที่พื้นบ้านหรือภูมิปัญญาเขามันจริงไหมอันนั้นมันจะช่วยกันแบบบูรณาการได้ดีมากเลยค่ะ ความจริงผลิตภัณฑ์ของเพลินไพรเนี่ยมันจะเป็นการรวมตัวนะครับขององค์ความรู้ที่เป็นเครือข่ายหมอพื้นบ้านของเราอยู่แล้วด้วยนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์แรกๆของเราเนี่ยก็ขอสูตรจากทีมหมอพื้นบ้านทั้งหลายครับว่าเขามีสูตรอะไรดีๆบ้างแล้วเราก็ค่อยต่อยอดองค์ความรู้ว่าแล้วมีสมุนไพรอะไรดีๆที่อยู่ในจังหวัดปลูกได้เนี่ยมาเชื่อมโยงกับทีมแพทย์แผนไทยทีมแพทย์แผนปัจจุบันเราเริ่มผลิตแล้วให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสิบำรุงสายตาได้ไหมบำรุงสายตาแต่ก่อนมองไปที่ไหนก็ไม่เคยเห็นทีนี้ก็ดีขึ้นเพราะว่าเป็นต้อเนื้อเนาะเป็นต้อเนื้อแล้วเวลาเราดูโทรศัพท์อะค่ะน้ำตาจะไหลหรือว่าแสบตาแพ้แสงเนี้ยค่ะเราจะชอบทำตาหยีๆแต่พอมากินบำรุงสายตาแล้วอะค่ะน้ำตาลดการไหลลงก็จะสู้แสงได้มากขึ้นน้ำมันงานี่จะผิวจะไม่แห้งเราบำรุงเข่าพวกอะไรนะมันจะดังกับอย่างนี้มันไม่ดังแต่ก่อนมันปวดขาเดินไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วก็มากินพวกนี้มันทรงเขาดีขึ้นสุขภาพดีนะคะแล้วก็กินของคุณหมอด้วยตื่นเช้ามาก็สดชื่นดี กินเคลนี่ก็สมกับผมมีอย่างเงี้ยทั้งสมองด้วยสายตาเลย เพื่อให้สุขภาพดีขึ้นผ่านกระบวนการเคมีให้น้อยที่สุดหรือว่าไม่ผ่านเลยยังคงความเป็นธรรมชาติให้สูงสุดแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้ทั้งเกษตรกรเองแล้วก็ให้กับโลกนี้ด้วยค่ะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เหมาะกับประเทศไทยครับเพราะว่าไอตัวของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ที่ปลูกพืชได้หลากหลายชนิดที่สุดเลยแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ศักยภาพตรงนี้เนี่ยเสียดายแล้วศักยภาพตรงนี้สามารถดูแลคนในพื้นที่ได้ด้วยลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศได้ด้วยและยังเป็น destination การดูแลสุขภาพแบบ wellness จากต่างประเทศได้ด้วยคือมันครบทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องเชื่อมโยงให้ได้ครับแผนปัจจุบันแผนไทยแล้วก็พื้นบ้านให้ได้ก็คือเรานำร่องแล้วเรียบร้อยภาพรวมทั้งหมดตอนนี้ครับนอกจากการที่ให้เขาดูแลสุขภาพตัวเองป้องกันโรคดูแลเบื้องต้นได้เนี่ยสิ่งสำคัญมากๆคือทำยังไงให้คนในพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ไม่ต้องย้ายถิ่นเป็นทำงานต่างจังหวัดผู้สูงอายุมีคนดูแลเด็กโตมาดีนะครับไม่ท้องก่อนวัยโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็ดูแลสุขภาพกันในชุมชนเป็นครอบครัวที่มีความยั่งยืนนะครับแล้วก็ชุมชนที่เข้มแข็งแต่ก่อนเขาปลูกข้าวอยากให้มันงามก็ใส่ปุ๋ยเนาะแต่ก่อนอ่ะพอดีเพราะนกมาคุ้มดินมาเอานั่นใส่ดีใส่ก็ฉีดน้ำมักฉีดอะไรจะต้องดีกินดูคือเราเป็นคนตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยเป็นคนท้องถิ่นนะคะพอดีเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปทำงานที่ต่างจังหวัดต่างถิ่นพอดีมีงานที่บ้านก็โอกาสดีค่ะเพื่อนคนนึงเขาทำงานที่กรุงเทพค่ะพอเขากลับมาก็ไม่มีงานทำก็ทำงานที่บ้านก็ได้ชักชวนกันเข้ามาทำงานที่นี่ค่ะก็เลยอยู่ประจำเลยค่ะ
ที่ภูมิใจที่สุดก็คือนี่คือบ้านเรา นี่คือที่เราอยู่ที่ลูกเราอยู่ที่หลานเราอยู่ เราเห็นพ่อเห็นแม่